ค์ไหนแรงสุด องค์ไหนเร็ว หนุมานนะหนุมาน ไหนเขาโชว์หน่อยได้ไหม แล้วก็มีหลวงพ่อพลอยจมน้ำแล้วลอยด้วย เฮ้ย เฮ้ยจมน้ำแล้วลอยด้วย ลอยวันไหนลอยวันแรกก็ ให้กล้องดูดิให้กล้องดูดิให้กล้องดูดิองค์ไหน อันไหนคือหนุมาน อันนี้เร็วใช่ไหม หนุมานเร็วองค์ไหนจมน้ำแล้วลอย3 วันลอยหรือว่าลอยแต่แรกเลย จมไปแล้วก็ลอยขึ้นมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเก่ง ไอ้สอง ใน องค์ ข่าว อะ ในข่าวเคยออก ไอ้สององค์อะ เฮ้ย ไม่รู้อ่ะอันนี้พระปิตา ปิดตาคู่แข่งปิดตาเรา ตาคู่แข่งดิ แต่คู่แข่ง คุณมองไม่เห็นไหม ไอ้องค์อะอีกองค์อะ ทุกคนมองไม่ทันเลยแหละ